เด้งเด้งพอนะกำกึดมันฮะนะเอ้ยน่าจังนะเล่นตัวกันนั่นเอ้ยอยู่ไหนก็มาอยู่ไหนก็ไปตัวเนอะเปื่อนพอฮะมันน่าฮักน่าจังเห็นฮะพอมันเล่นสลิดมันฮะเพื่อนว่าเห็นไหมอ้อนด้วยเอ๊ะเนี่ยน่าฮักเนี่ยใครมาฮะใครมาอันนะคะท่าทางกิริยาของเขาถ้าเขาอ้อนนะคะอยู่กับเราอยู่กับเจ้าของที่มันรักนะคะเพื่อนแมวมันก็มีความรู้สึกเป็นเหมือนกับมนุษย์เรานะคะเนาะกินข้าวหรือยังกันคะ